นี้ถ้าเกิดว่าข้าวที่ว่ามันมีความแห้งชื้นไม่เต็มเมล็ดอ่ะมันจะมีปลิวออกมาบ้างเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวต่อฝุ่นแต่ว่าไอ้ตัวที่มันแบบว่ามันเต็มเมล็ดมันแบบว่ามันน้ำหนักมันถูกอันนี้พี่เอากระมังรองก็ได้เพราะว่าตัวนี้ก็คือใส่รวมก็ได้ครับก็ได้แต่ห้ามสวัสดีครับวันนี้มาส่งที่โพชัยครับผมจังหวัด101นะครับผมวันที่19 เดือน 12ครับปี62เวลาที่พี่ฉีดแล้วถ้าฟางเยอะๆควรเก็บออกนะครับเพราะว่าฟางมันจะไปกั้นคอไม่ให้ข้าวลงครับผม